อันนี้หอยประเทศอะไรนะหอยประเทศนอกอันเนี้ยได้หอยประเทศนอกมาตัวเบลอเลยดูใกล้ๆนะหอยประเทศนอกเดี๋ยวย่างก่อนแล้วค่อยมาทำพิซซ่าขนมปังอันนี้มันไม่จะนี่หอยต่างประเทศนะมีปลาหมึกด้วยนะปลาหมึกมีปลาหมึกด้วยทุกคนใส่ไปเลยเอามือจับมันดูชีสนะคะนี่อันนี้ชีสทำอาหารฝรั่งวันนี้จะกินชีสมาหลายวันเลย
อยเชลล์ด้วยอันนี้หอยเชลล์หอยเชลล์ ย่างหอยเชลล์พิซซ่าทะเลพิซซ่าทะเลเสร็จแล้วเสร็จแล้วแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ทะเลแฮมเบอร์เกอร์ขนมปังทะเลนะคะมันจะมีหอยอันนี้หอยเชลล์อันนี้หอยเชลล์หอยเชลล์เขาแกะมาแล้วนะคะไอ้ที่เขาแกะมาแล้วใส่เนยนะคะใส่เนยใส่หอยเชลล์ใส่สุกเลยเดี๋ยวย่างหอยก่อนแล้วก็เอาใส่หอมใหญ่เดี๋ยวย่างนี่ก่อนแล้วก็เอาใส่แล้วก็ใส่แฮมย่างย่างให้สุกมีชีส
ชีสเดี๋ยวปลาหมึกใส่เดี๋ยวมะเขือเทศใส่หอมทุกคนหอมมากเลยหอมเดี๋ยวหอยเชลล์ใส่หอยเชลล์ใส่เลยมีความเผ็ดก่อนแล้วก็กินเผ็ดชอบมากเลยแฮมเบอร์เกอร์ทำกินประจำเลยถ้าไม่ทำก็ซื้อกินแฮมเบอร์เกอร์นะคือเซเว่นใส่หอยเชลล์แล้วก็มีปลาหมึกนะคะซอสโนซ่าอัสซอสโนซ่าปลากระป๋อง